วันนี้พามาเดินเล่นที่ทะเลนะคะทุกคนมาชมวิวทะเลค่ะวันนี้บรรยากาศดีมากทุกคนดูค่ะทะเลนะคะท้องฟ้านะคะสดใสมากเลยนะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นไงคะทุกคนดูค่ะสวยงามมากนะคะหาดทรายขาวค่ะทุกคนสวยสะอาดมากเลยนะคะวันนี้มาฟังเสียงคลื่นจ้าอุ๊บมาฟังเสียงคลื่นนะจ๊ะมาแล้วบรรยากาศดีสวยงามมากๆนะคะวันนี้มาดูคลื่นทะเลทุกคนสวยไหมคะบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามมากๆนะคะวันนี้ดูทรายค่ะทรายขาวมากทุกคนสวยมากๆเลยอากาศดีนะคะบรรยากาศดีนะคะวันนี้ฟังเสียงคลื่นจ้าลมไม่แรงมากนะคะวันนี้ลมไม่ได้แรงมากนะลมไม่ได้แรงมากมายนะคะแต่ตรงนี้คลื่นแรงนะคะเพราะว่าถ้าเป็นฝั่งบ้านแคทเนี่ยถ้าเป็นฝั่งล็อกกิ้งแฮมบ้านแคทน่ะคลื่นจะไม่แรงเพราะว่าเขาเรียกว่ามีเกาะมีกาดไอแลนด์นะคะกาดไอแลนด์ก็คือเป็นเกาะของทหารเรือนะคะแต่ฝั่งนี้จะเป็นเลยบ้านแคทมาอีกหน่อยนึงนะคะเป็นฝั่งของเซฟตี้เบย์นะคะแคทก็มาทำงานทุกคนมาทำงานนะคะแล้วก็มาส่งกับข้าวแถวนี้นะคะก็เลยแวะมาเก็บภาพสวยๆให้ทุกคนดูนะคะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณที่มารับชมทะเลด้วยกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ